ในปี 2026ภูมิรัฐศาสตร์โลกจะมีหน้าตาเป็นยังไงคะ แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตั้งคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่คำถามว่าใครถูกใครผิดอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นคำถามว่าใครพร้อมรับแรงกระแทกมากกว่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเกมอำนาจรอบใหม่ของโลก ว่าผู้เล่นหลักแต่ละคนกำลังเดินหมากกันแบบไหน บนกระดานที่มันสั่นคลอนไปหมดเลยค่ะ ใช่เลยครับคำว่าแรงกระแทกเนี่ยคือหัวใจเลย แหล่งข้อมูลของเราเรียกสภาวะนี้ว่า Cold War 2.5 ซึ่งผมว่ามันขมคายมาก Cold War 2.5 ครับ คือมันไม่ใช่สงครามเย็นแบบเก่าที่จะจ้องยิงนิวเคลียร์ใส่กัน แต่มันเป็นการสู้กันด้วยเศรษฐกิจ เทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคือความอดทน ความอดทนเหรอคะ ใช่ครับ มันมีกฎของเกมใหม่เกิดขึ้นมา 3 ข้อที่น่าสนใจมาก 1. ใครคุมเทคโนโลยีได้ก็จะคุมอนาคต 2. ใครทนได้นานกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ และ 3. ใครที่พยายามจะยืนอยู่ตรงกลาง ก็จะโดนบีบจากทั้งสองด้านเลย โห มันคือเกมแห่งการบั่นทอนครับ ไม่จำเป็นต้องรีบชนะ แค่ทำให้อีกฝ่ายอ่อนแรงลงเรื่อยๆก็พอ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมาทันทีเลย งั้นเรามาเริ่มที่ผู้เล่นเบอร์หนึ่งอย่างสหรัฐกันเลยดีกว่า ที่แหล่งข้อมูลใช้คำพูดได้เฉียบมากว่า สหรัฐอาจไม่ใช่ประเทศที่แข็งแรงที่สุดในทุกด้าน แต่ยังเป็นประเทศเดียวที่สามารถกำหนดกรอบเกมของโลกได้ สถานะของสหรัฐตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงคะ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจผิดกันครับ แหล่งข้อมูลชี้ชัดเลยว่าสหรัฐไม่ได้กำลังถดถอยนะครับ เอ้าเหรอคะ ครับแต่กำลังเปลี่ยนรูปแบบการใช้อำนาจของตัวเอง คือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ สมัยก่อนเนี่ยสหรัฐเหมือนเป็นที่ใหญ่ที่คอยลงไปจัดการเองทุกเรื่องค่ะ แต่ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็นการปล่อยให้พันธมิตรมีส่วนร่วมมากขึ้น อ๋อ หรือพูดอีกอย่างก็คือ กระจายความรับผิดชอบและก็ความเสี่ยงออกไปครับ แต่การที่ต้องพึ่งพาพันธมิตรมากขึ้น มันก็ตีความได้เหมือนกันนะคะว่า พวกเขากำลังอ่อนแอลง จนจัดการทุกอย่างคนเดียวไม่ไหวเหมือนเมื่อก่อน มุมมองนี้มันมีน้ำหนักแค่ไหนคะ เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนั่นคือสิ่งที่คู่แข่งของสหรัฐก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะ มันคือการเล่นเกมที่ฉลาดขึ้น ระมัดระวังตัวมากขึ้นต่างหาก ฉลาดขึ้นยังไงคะ คือสหรัฐเรียนรู้แล้วครับว่าการแบกโลกไว้คนเดียวเนี่ยต้นทุนมันสูงเกินไป จุดที่แข็งแกร่งที่สุดของสหรัฐตอนนี้เลย ไม่ใช่แค่กองทัพหรือเศรษฐกิจ แต่มันคือสิ่งที่มองไม่เห็น นั่นคือโครงสร้างอำนาจที่พวกเขาสร้างไว้ โครงสร้างอำนาจ ใช่ครับ ลองนึกภาพว่าถ้าโลกคือเกมกระดานสหรัฐไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่เก่งที่สุดนะ แต่ยังเป็นคนเขียนกติกา เป็นเจ้าของกระดาน แล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมเต็มไปหมด ผ่านระบบพันธมิตรอย่างนาโต้หรือสนธิสัญญากับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อ๋อ ซึ่งจีนหรือรัสเซียไม่มีทางลอกเลียนแบบสิ่งนี้ได้ในชั่วข้ามคืนเลยครับ ซึ่งระบบพันธมิตรที่ว่านี้ก็เป็นสิ่งที่จีนพยายามสร้างผ่านโครงการ Belt and Road ใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนว่ามันยังเป็นแค่พันธมิตรทางเศรษฐกิจไม่ได้ลึกซึ้งถึงขั้นความมั่นคงเหมือนที่สหรัฐมี แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่าไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ศัตรู ครับ แต่เป็นคู่แข่งระดับระบบหรือ systemic rival เป้าหมายของสหรัฐไม่ใช่การทำลายล้างจีน แต่คือการไม่แพ้จีน อ๋อ เพื่อรักษาสถานะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ระบบโลกถูกเขียนขึ้นใหม่โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่แน่นอนครับสหรัฐเองก็มีจุดเปราะบาง ทั้งความแตกแยกทางการเมืองในประเทศ ภาระหนี้สินมหาศาล ค่ะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละที่ทำให้พวกเขาต้องเล่นเกมอย่างรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ถ้าอย่างนั้นในเกมนี้ของสหรัฐใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์บ้างคะ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ชัดเจนเลยก็คือกลุ่มพันธมิตรที่เข้าใจเกมแล้วก็ปรับตัวตาม อย่างเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ที่กระชับความสัมพันธ์แน่นแฟนขึ้นไปอีก แล้วฝ่ายที่เสียประโยชน์ล่ะคะ ก็คือประเทศที่ยังคาดหวังให้สหรัฐทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม หรือประเทศที่อ่านเกมผิดแล้วเชื่อว่าสหรัฐอ่อนแอลงไปแล้วจริงๆครับ เข้าใจภาพของสหรัฐชัดขึ้นมากเลยค่ะ ซึ่งแรงกดดันต่อพันธมิตรของสหรัฐที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นในยุโรป ที่แหล่งข้อมูลใช้คำว่าโล่ที่เริ่มร้าว และบอกว่าพวกเขากำลังจ่ายราคาแพงจากการที่ตื่นช้าเกินไป ใช่ครับ ยุโรปนี่โดนสถานการณ์บีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย พ
พวกเขาถูกผลักให้ต้องเพิ่มงบประมาณทหารอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน อืม ต้องเลิกพึ่งพาพลังงานราคาถูกจากรัสเซียที่เคยเป็นเหมือนเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจ และที่สำคัญคือต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน แบบไม่มีทางถอยกลับไปได้อีก แล้วใครได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ล่ะคะ ถ้าถามว่าใครได้ประโยชน์ก็คือสหรัฐครับ ที่ได้อิทธิพลในยุโรปกลับคืนมาเต็มที่ แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรมอาวุธ ค่ะ แต่คนที่ต้องจ่ายราคาแพงก็คือประชาชน แล้วก็เศรษฐกิจของยุโรปในระยะยาวเลยครับ เล่นเกมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง แหล่งข้อมูลเรียกรัสเซียว่าประเทศที่เล่นเกมความเจ็บปวด พร้อมกับประโยคที่ว่ารัสเซียไม่ได้คิดจะชนะ แต่คิดว่าใครจะเจ็บก่อนกัน กลยุทธ์แบบนี้มันคืออะไรคะฟังดูน่ากลัวมากเลย มันเป็นกลยุทธ์ที่น่ากลัวเพราะว่ามันตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ต่างจากตะวันตกโดยสิ้นเชิงครับ รัสเซียมีความสามารถในการยอมรับความยากลำบาก การโดดเดี่ยวและสงครามที่ยืดเยื้อได้ดีกว่ามาก อ๋อ คือทนได้มากกว่า ใช่ครับ เกมของรัสเซียจึงไม่ใช่เกมหมากรุกที่ต้องรีบรุกคาด แต่เป็นเกมแห่งความอดทน คือไม่รีบไม่ถอย แล้วก็รอทำให้อีกฝ่ายเหนื่อย แล้วก็หมดแรงไปเอง เหมือนกับว่าพวกเขากำลังเล่นเกมวัดใจอยู่ตลอดเวลาว่าใครจะทนไม่ไหวก่อนกัน ถูกต้องครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือรัสเซียได้อำนาจต่อรองในเวทีโลกกลับคืนมา แล้วก็สามารถขยายตลาดยังกลุ่มประเทศ Global South ได้ แต่ก็ต้องแลกมากับ ก็ต้องแลกมากับสภาวะเศรษฐกิจในประเทศ และก็อนาคตของคนรุ่นใหม่ที่มืดมนลงไปอีกหลาย10 ปีเลยครับ การเล่นเกมแห่งการรอคอยนี้เองก็นำเรามาสู่ผู้เล่นอีกรายที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้ที่สุด นั่นก็คือจีน ผู้เล่นที่อันตรายที่สุดที่แหล่งข้อมูลบอกว่า จีนไม่รีบ เพราะจีนรู้ว่าเวลาอยู่ข้างเขา เป้าหมายจริงๆของจีนคืออะไรกันแน่ค่ะ เป้าหมายหลักของจีนไม่ใช่การโค่นล้มสหรัฐในวันนี้พรุ่งนี้นะครับ แต่เป็นการสร้างโลกแบบหลายขั้วอำนาจ แล้วก็สร้างระบบคู่ขนานขึ้นมา ระบบคู่ขนาน ครับเพื่อลดการพึ่งพิงโลกตะวันตกให้ได้มากที่สุด เราจะเห็นความพยายามนี้ผ่านโครงการ Belt and Road การผลักดันเงินหยวนดิจิทัล หรือการสร้างมาตรฐานเทคโนโลยีของตัวเอง อ๋อ จีนกำลังสร้างทางเลือกให้กับโลก เพื่อที่วันหนึ่งประเทศต่างๆ จะไม่ต้องพึ่งพาระบบของสหรัฐอีกต่อไป แล้วประเด็นไต้หวันที่เป็นจุดเปราะบางที่สุดล่ะคะ แหล่งข้อมูลมองว่าไต้หวันเป็นเหมือนปมตายครับ ปมตาย คือจีนเองก็ไม่อยากเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อน เพราะมันเสี่ยงสูงมาก อาจจะทำลายทุกอย่างที่สร้างมา แต่ในขณะเดียวกันก็ยอมเสียหน้าไม่ให้เด็ดขาด ค่ะ ถ้าจะต้องเปิดฉากจริงๆ ก็จะเป็นการเปิดแบบที่คำนวณความเสี่ยงมาอย่างดีแล้ว คนที่ได้ประโยชน์จากเกมนี้ก็คือรัฐบาลจีนกับอุตสาหกรรมไฮเทคในประเทศ แล้วคนที่เสียประโยชน์ ก็คือนักลงทุนต่างชาติ และแน่นอนประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคที่ต้องตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนี้ครับ การผงาดขึ้นมาของจีนก็ส่งผลโดยตรงให้ผู้เล่นอีกรายในเอเชียต้องตื่นตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นก็คือญี่ปุ่นที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าดาบที่ถูกปลุก ใช่ครับ ญี่ปุ่นกำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 เลย พวกเขาเพิ่มงบประมาณทหารแบบก้าวกระโดด ค่ะ กำลังพัฒนาอาวุธโจมตีพิสัยไกล แล้วก็ผูกสัมพันธ์กับสหรัฐอย่างแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม แรงผลักดันที่สำคัญที่สุดก็มาจากมุมมองที่ว่า ถ้าวันหนึ่งจีนขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียแล้วญี่ปุ่นพ่ายแพ้ ญี่ปุ่นจะไม่มีที่ยืนในภูมิภาคนี้อีกต่อไปครับ แต่การที่ญี่ปุ่นลุกขึ้นมาติดอาวุธตัวเองอีกครั้งแบบเนี้ยมันจะไปเปลี่ยนสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกยังไงบ้างคะ มันจะกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นโดยไม่จำเป็นหรือเปล่า เป็นไปได้สูงมากครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นเลย ในมุมหนึ่งมันคือการสร้างอำนาจป้องปรามหรือ deterrence ที่จำเป็นเพื่อรับมือกับจีนและเกาหลีเหนือ ค่ะ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สร้างความหวาดระแวงให้กับเพื่อนบ้านอย่างเกาหลีใต้ หรือแม้แต่จีนเอง แล้วก็อาจจะนำไปสู่การแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคได้ อืม ญี่ปุ่นกำลังเดินบนเส้นได้บางๆเลยครับ ระหว่างการป้องกันตัวเอง กับการยั่วยุให้เกิดความขัดแย้ง ในขณะที่ญี่ปุ่นเลือกข้างชัดเจน ก็ยังมีผู้เล่นยักษ์ใหญ่อีกรายในเอเชียที่กำลังเล่นเกมอย่างแยบยลจนโลกยังอ่านไม่ขาด นั่นก็คืออินเดีย แหล่งข้อมูลบอกว่าอินเดียคือประเทศเดียวที่ทั้งสหรัฐจีนและรัสเซียต้องพยายามเอาใจพร้อมกัน เกมที่อินเดียเล่นนี่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากครับ เพราะอินเดียไม่ได้เลือกข้างใครเลย แต่เลือกอินเดีย เลือกอินเดีย ครับ พวกเขาดำเนินนโยบายที่เรียกว่า strategic autonomy หรือความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง เราจะเห็นภาพชัดๆเลยคือ อินเดียซื้ออาวุธแล้วก็น้ำมันจากรัสเซีย ค่ะ ในขณะเดียวกันก็เข้าร่วมกลุ่มควาดกับสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เพื่อขานอำนาจจีน โอ้โห แล้วก็ยังแข่งอิทธิพลกับจีนในมหาสมุทรอินเดียอีก คืออินเดียไม่ยอมเป็นเบี้ยของใคร
แล้วก็มองตัวเองว่าเป็นมหาอำนาจที่ยังไม่ประกาศตัว มีประโยคนึงในแหล่งข้อมูลที่ชอบมากเลยค่ะ เขาบอกว่าอินเดียไม่ใช่เพื่อนแท้ของใคร แต่อินเดียคือคนที่ทุกคนขาดไม่ได้ มันสรุปภาพได้ชัดเจนจริงๆนะคะ แล้วอะไรคือจุดแข็งกับจุดอ่อนของอินเดียในเกมนี้คะ จุดแข็งที่ชัดเจนที่สุดคือพลังของประชากรครับ อินเดียเพิ่งแซงจีนขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกไป ใช่ค่ะ ซึ่งหมายถึงตลาดขนาดมหึมา แล้วก็กำลังแรงงานในระยะยาว นี่คือสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องวิ่งเข้าหา แล้วจุดอ่อนล่ะคะ ส่วนจุดอ่อนที่สำคัญก็คือโครงสร้างรัฐที่ยังค่อนข้างเทอะทะแล้วก็ปัญหาความเหลื่อมล้ำในประเทศที่สูงมาก แต่ในเกมนี้อินเดียคือฝ่ายที่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ เพราะสามารถต่อรองได้กับทุกฝ่าย จากประเทศที่เล่นเกมระดับโลก เรามาปิดท้ายกันที่ประเทศซึ่งกำลังเล่นเกมเพื่อความอยู่รอดในแนวหน้าจริงๆ นั่นก็คือเกาหลีใต้ ที่หลังข้อมูลเรียกว่าประเทศแนวหน้าที่ไม่มีสิทธิ์พลาด สถานะของเกาหลีใต้เปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอคะ เปราะบางและมีความเสี่ยงสูงที่สุดประเทศหนึ่งในโลกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเกาหลีใต้ไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่มีเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ในทางภูมิรัฐศาสตร์เกาหลีใต้คือฐานทัพหน้าของสหรัฐ คือโรงงานผลิตอาวุธที่สำคัญ และเป็นจุดชนวนความเสี่ยงที่ถอยไม่ได้เลยสักก้าวเดียว หมายความว่าพวกเขากำลังเดินอยู่บนเส้นลวดที่ไม่มีตะข่ายรองรับเลยใช่ไหมคะ ถ้าเอ็นไปทางหนึ่งมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น เช่น ถ้าเข้าข้างสหรัฐเต็มตัวจนจีนไม่พอใจ หรือถ้าพยายามเอาใจจีนจนสหรัฐเริ่มไม่ไว้ใจ นั่นคือฝันร้ายที่รัฐบาลเกาหลีใต้ต้องเจอทุกวันเลยครับ พวกเขาถูกบีบให้ต้องเล่นเกมที่ซับซ้อนที่สุด คือต้องพึ่งพาสหรัฐในด้านความมั่นคงเพื่อรับมือเกาหลีเหนือ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพึ่งพาจีนซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดในด้านเศรษฐกิจ การตัดสินใจผิดพลาดแค่ครั้งเดียว อาจจะหมายถึงหายนะได้ทั้งสองด้านเลย โห สหรัฐได้ประโยชน์จากการมีฐานที่มั่นสำคัญตรงนี้ แต่ผู้ที่ต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งหมดก็คือประชาชนชาวเกาหลีใต้ครับ ฟังดูแล้วกระดานโลกในปี 2026 นี่มันซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดจริงๆค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกผู้เล่นแต่ละรายไปแล้ว อยากให้ช่วยสรุปภาพรวมของบทบาทแต่ละคนบนกระดานนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้เลยครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพจำง่ายๆจากแหล่งข้อมูลที่เรามีนะ สหรัฐอเมริกาคือผู้นำที่เปลี่ยนมาใช้พันธมิตรทำงานแทนตัวเองมากขึ้น จีนคือผู้ท้าชิงที่กำลังรอจังหวะอย่างใจเย็น รัสเซียคือตัวป่วนที่ไม่กลัวความเจ็บปวด แล้วก็พร้อมจะลากทุกคนลงมาเจ็บด้วยกัน นาโต้คือโล่ที่ถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องแข็งแกร่งขึ้น ส่วนในเอเชีย ญี่ปุ่นคือดาบที่ถูกปลุกขึ้นมาอย่างเงียบๆ ค่ะ อินเดียคือไพ่รับที่ไม่มีใครอ่านเกมออก และสุดท้ายเกาหลีใต้คือประเทศที่ยืนอยู่บนแนวหน้าสุดของความขัดแย้งครับ เป็นภาพที่ชัดเจนและน่าขนลุกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนสถานะของตัวเองบนโลกใบนี้ ขอทิ้งท้ายด้วยประโยคที่กระตุกความคิดจากแหล่งข้อมูลของเราเพื่อให้ผู้ฟังได้นำไปคบคิดกันต่อนะคะ ในกระดานนี้ บางประเทศคือผู้เล่น บางประเทศคือหมาก และบางประเทศยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกวาง